ที่ไม่ใช่ข้าวหรือเปล่าไม่ใช่ขนาดนั้นอันนี้สิลูกโอ้โหท้องเป็นร้องอะไรตอนนี้หิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวหรือเปล่า